มาค่ะพี่น้องไปนากันค่ะพี่
กินสดๆเลยวันเอาไปกับแกงหน่อไม้มันต้องแกงหน่อไม้บ่ค่ะ กับทอดปลาแดก ปลาแดง ว่าเนี่ยปลาแกะก็ลุงหลานนั่นนี่จ้ะลุงหลานท่านสั่งอยู่